สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Musicon DIY นะครับจากในคลิปการเพิ่มจุดต้อนรับปลั๊กไฟกับคลิปติดตั้งตัวป้องกันไฟตกนะครับมีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับอินบ็อกซ์เข้ามาถามผมว่าผมเอาอะไรไปติดตอนที่เจาะปูนตัวที่ผมเอาไปติดตอนเจาะปูนนะครับมันเอาไว้รองพวกเศษปูนตอนที่ผมเจาะทำให้ตอนที่ทำความสะอาดนะครับไม่ต้องเสียเวลามาขวาดเศษปูนวิธีทำนะครับก็ง่ายค่อนข้างมากนะครับแค่ใช้อุปกรณ์ในบ้านที่มันมีอยู่แล้วครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็ใช้แค่กระดาษกับสกอตเทปครับวิธีทำก็คือม้วนกระดาษนะครับให้เป็นทรงกลวยแล้วก็ใช้สกอตเทปครับติดเข้าไปจากนั้นก็พับตรงส่วนปลายนะครับแล้วก็ใช้สกอตเทปติดจากนั้นนะครับก็เอาสกอตเทปนะครับปิดครึ่งหนึ่งตรงส่วนด้านบนนะครับเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปติดตรงส่วนที่เราจะใช้งานกันเอาไปติดใต้จุดที่เราจะเจาะนะครับวิธีนี้นะครับเอาไปใช้เจาะกระเบื้องก็ได้นะครับหรือว่าเอาไปใช้ในที่แคบก็ได้เวลาที่เราเจาะนะครับพวกเศษปูนนะครับก็จะตกลงมาในกรวยนี้พอมันเต็มนะครับเราก็เอาไปเททิ้งส่วนสกอตเทปที่เราปิดด้านบนนะครับถ้าเกิดว่ามันติดไม่อยู่แล้วนะครับก็ให้เปลี่ยนแผ่นใหม่เพียงเท่านี้นะครับจุดที่เราเจาะนะครับก็จะไม่มีพวกผงปูนนะครับทำให้เวลาเราทำความสะอาดนะครับไม่ต้องเสียเวลามากมายสุดท้ายนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับในคลิปหน้าจะพบกับอะไรก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ช่อง Musicon DIY กันนะครับ